ลองเดสแอบดูก่อนมีอะไรบ้างแกงกะหรี่ไทย29 ยูโรนี่ร้านอาหารไทยเลยไตลองเดสสวัสดีครับโอ้สวัสดีสบายดี พอดีว่าเพิ่งมาเที่ยวเมื่อวานครับ เพิ่งมาเมื่อวานนี้ ใช่มาหาแม่วันแม่พอดี วันแม่พอดีนะ วันนี้ลูกสาวก็วันเกิด รอ แต่งชุดสีแดงเลย อ๋อ เปิดมาตั้งแต่ 90 ค่ะเนี่ยค่ะชิลาไทยแลนดี ชื่อร้าน นะคะชื่อร้านไทยแลนดี อยู่หน้าพาร์กิ้งนะ อยู่ปาร์กิ้งเมื่อก่อนนี้อยู่ที่อยู่ตรงพอร์ตตรงนู้นนะคะเพราะว่าเนี่ยจะเอาให้ดูรูปเข้ามานะคะเซิร์ฟfrom Thailand นะยาวินุ สวัสดีครับ Ok, lundi alors. เมื่อก่อนนี้เนี่ยเมื่อก่อนนี้แม่นี่อันนี้เซนเนเคียนะคะค่ะอันนี้ร้านแม่ร้านไทยร้านแรกเลย90นะคะค่ะ อุ้ยอันนี้ทำเลดีมากเลยแพงมากเลยสิ อยู่มา28 ปีนะคะ มา28 ปี แล้วก็ร้านนี้ก็ย้ายมาได้ขึ้นปีที่7ค่ะ แม่ก็ทำครัวเองเลย รอทำเองดีแล้ว ค่ะก็ ได้ขอให้ขายดีๆสุขสันต์วันแม่ด้วย ขอบคุณค่ะ ก็ลองฝากว่าถ้าใครอยู่แถวนี้ ถ้าแวะมาเที่ยวซันโตเป้ก็ ก็มาหานะคะมาหาวิตามิน กำลังบอก วิตามินซัน วิตามินซันโตเป้ วิตามินซันโตเป้ให้เรียกอย่างนี้เลยเนาะ วิตามินค่ะ เหรอ ร้านไทยร้านแรกเลยค่ะ ร้านไทยร้านแรกที่ซันโตเป้เลย ในซันโตเป้ 35 ปีแล้วใช่ไหม ก็ตั้งแต่ คุณพี่มาอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ ตั้งแต่90นะคะ อ๋อนี่ตั้งแต่1990เนาะ 1990นะคะ แล้วก็อยู่ที่นี่ยาวเลย ก็อยู่ยาวเลยค่ะ อยู่ยาวเลย มื่อก่อนนี้แต่งงานที่โมนาโก อ๋อ ก็นี่ป๊าจ้ะ อันนี้ นี่ ป๊า สามี โอ้น่ารอเลย จะเป็นน้องชายของโรเจอร์มัวร์ โอ้ว่า แต่แม่เดียวกันคนละพ่อ ไม่เป็นไรได้เชื้อความหล่อมาเต็มๆเลย อันนี้มือถือแม่มี Facebook เอาเก็บไปเลยนะ โอเคดีนะบ้านเปิดตั้งแต่กี่โมง อ๋อเนี่ยค่ะเปิดร้านเที่ยงครึ่ง เปิดร้านเที่ยงครึ่งนะ นะคะแล้วก็ ผมมีโลโก้สิงห์ให้ด้วย กลางคืนค่ะกลางคืนก็ดิสนับเบอร์ทาน ปิดกี่โมงนะฮะ ปิดก็ ทุ่มครึ่ง เที่ยงคืน เหรอ ตี เที่ยง หนึ่ง คืน ค่ะ เปิดเที่ยงวันปิดเที่ยงคืน ใช่แต่ก็มีเบรกนะคะ อ่า ตอนนี้เบรกเตรียมของ ทุกคนทำอีเวียงด้วยนะอี เอ เวียง เวียงนะ นั่งให้ดูว่าบรรยากาศเป็นยังไง ใช่ ตอนเย็นๆนี่พระอาทิตย์ตกสวย โอ้แต่วิวดีมาก ค่ะ เมื่อก่อนนี่แม่ก็ติดหน้าพอร์ตตรงนั้นนี่บูม โอ้ตรงนั้น แล้วแม่ร้านไทยร้านแรกนี่ หมดสัญญาหรือว่าเขาขึ้นค่าที่ คือว่าเขาจะขายลุงเจ้าของป้าที่เขาเป็นเจ้าของเลยอ่ะเขาแก่มากเขาจะขายแบ่งให้ลูกให้ อ๋อ หลาน เขาแก่มากแล้ว ใกล้จะ อย่างว่า ต เราทำมานานแล้วเนาะ ไม่ใช่แม่นะแต่ ครับ คนเป็นคน เจ้าของ ของเจ้าของฝรั่ง เจ้าของฝรั่ง แกก็ถามแม่แกจะขายทัวร์มีรุ่นยูโรทัวร์มีรุ่นนี่มันเยอะนะครับ เครดิตก็ตายก่อนไม่ได้จับต้องใช้นี่ แพง แพง ก็เลยแต่งร้านก็ ก็แต่งร้าน แต่งร้านเป็นไทย ไทยค่ะ มีลูกปั้นไทยเอามาจากไหนพี่ลูกปั้นไทยอยู่ เมื่อก่อนนี้ที่ร้านเก่า อ่า ร้านแรกนี่สวยใหญ่ แล้ว ใหญ่กว่านี่แล้วก็แต่งสไตล์ไทยต้นไม้ข้างในเขียว ฝรั่งชอบเลยสิ ชอบทุกคนรู้จักแม่วิตามินหมด แม่วิตามิน โอ้รู้จักหมดวิตามินนี่ชื่อเสียงทำอาหาร สายเมาด้วยแสดงว่า เมา แสดงว่าสายดื่มด้วย สายโอ้โหไม่ต้องห่วง ดื่มกับลูกค้าด้วยแน่เลย ดื่มกับลูกค้า ตอนนี้มีการตรวจตัวอีกเมาแล้วกลัวคนแก่แล้ว อ่าก ลัวล้ม ตัวลบ อดทนทำเองคนเดียวเนี่ย แต่มันสนุกนะตอนผมทำเองก็สนุก เพื่อนฝูงกลางคืนเลิกงานมาก็มีแต่เด็กๆมาหาแม่มาคิดถึง มาติดแล้วก็เราเป็นคนสนุกสนานได้เลย ดูออกเลยถึงบอกว่าพี่เป็นคนดื่มแน่ คนดื่ม และ ทุกคื เฮฮาน สนุกสนาน สนุก แน่ๆ สนุกสนานเต้นแก่แล้วเนี่ยเป็นหมามิแต่เข้าเทคทุกคนก็ขึ้นชื่อเสียง มาดำวิตามินนี่ทุกคืน ต้องรู้จัก ต้องรู้จักที่นี่เพราะว่าบุกเบิกคนไทย เมื่อก่อนไม่มีร้านไทยแม่บุกเบิกเองเลย เจอป้าที่โมนาโกก็แต่งงานที่โมนา ครั โก บ เบื่อโมนาโกต้อง เบื่อโม แต่ง นาโก ตัวหรูๆใส่ส้นสูงใส่มียี่ห้อแม่ชอบแตะชอบเสื้อยืด เราง่ายๆเนาะ ง่ายๆแม่เป็นคน ง่าย ง่ายๆก็เลยมาถูกใจที่นี่
แต่ที่นี่ก็ดูแบบสบายๆ สบายชิว ใช่ดูส ๆ บาย มันก็เหมือนในบ้านเราแหละ แต่ก็ไม่ได้ถูกนะ ไม่ถูกแม่มีร้านที่ป่าตองอยู่ร้านหนึงก็เป็นร้านแม่ แต่ปิดมา10 ปีได้แล้วป้าแกดูแลแก ดูแลไม่ไหว แกได้ แก83แต่แกเป็นมะเร็งในกระเพาะ ครับ ก็เลยถ้าไปนี่แกก็ตายลูกเดียวยังไงก็ต้องอยู่ดูแลกันจนถึงจากกันไป ครับก็พาทิตย์ตกตรงนี้นะนี่นะร้านเรียกว่าป้าวิตามินร้านไทยที่สเปนนะไม่เป็นคนตลกคล้ายๆแม่แหละ ใช่ใช่ เราดูออกเลยเรารู้ว่าแบบ แม่ คล้ายๆ แม่64 คนเขาก็บอกแม่ไม่ถึงเหมือนกันขนาดกินเหล้าสูบบุหรี่นั่นเนี่ยเขาบอกเธอก็ไม่เหี่ยวไม่ยานนะ แม่เป็นคนสนุก แม่ผม ง่าย อายุเท่าไหร่จับไม่ได้แล้ว ๆแม่รุ่นเดียวกับนวรัตน์ จำไม่ได้ เนี่ยมีเขาไหม โรงเรียนเดียวกันเลย อ๋อ เมื่อก่อนนี้แมวมองก็จะให้แม่เล่นหนังแต่แม่ แต่หน้าคล้ายๆใช่กำลังบอกนะ คู่เป็นคู่ เบียดกันมาเลยนะ ก็เบียดกันมาเลยก็เขาติดต่อทั้งคู่อ่ะ อ๋อ นวรัตน์ก็ตลกเหมือนแม่อย่างเงี้ยสนุกแล้วเด็กๆติด ผมว่าคนตลกแก่ยาก แก่ยาก คนตลก แม่ แก่ยาก นี่พูดทะลึ่งตึงตัง ชอบพูดผงผางชอบสนุก ไม่ว่าใครแม่อะไรแม่เป็นคนชิว ครับ ๆก็ทำตอนนี้ก็เพื่อวันหนึ่งเจอเพื่อนฝูง สนุกอ่ะ สนุก จริงอ่ะเผื่อใครผ่านมาเลยได้คุ้นคุณหน้าคุณตานะ เออ คุณแม่วิตามิน แม่วิตามิน แม่วิตามิน เหมือนกินเขาเรียกอะไรแค่มาคุยก็เหมือนได้กินวิตามินนะ ไม่ได้กินด้วย สดชื่น ไม่ นะ แต่ไม่สดชื่นแต่คนเขาก็ติดแม่นะ อ่า เด็กๆเขาเลิกงานเขาจะมา อ๋อ มาหาแม่แล้วแม่ก็พกเบียร์อะไรแม่ก็ทำราคาให้เด็กๆ ไม่คิดแบ เป็น บ เด็กแบบ ว่า วัยทำงานใช่ไหม เด็กโอ้แม่ออกนี่อย่างกับแม่ไก่อ่ะลูกมีแต่เด็กๆตามข้างหลัง บริการ นั่นบอดี้การ์ด บริการดูแลเรา ดูแลถือกระเป๋าเข่าไม่ดีก็ยังไปอะแม่ โอ้โหใจมันได้จริง ใจจะเที่ยวเนาะจะทำยังไงได้นะใจจะ บาง เที่ยว ทีแบบว่าเขามีเทคอัพเตอร์นะ ยันเช้าเลยเหรอ ออกมาก็ฟ้าแจ้ง อ๋อดีนะไม่เหมือนไทยที่ออกมาปุ๊บเจอพระบิณฑบาตนะ แม่เคยอยู่เมืองไทย ใส่ส้นสูง ครับ พระบิณฑบาตนั่งคุกเข่าตก เคยมาคนเดียวเหมือนกันแม่ทำงานสถานทูตอยู่ที่เยอรมัน มีพาสปอร์ตเยอรมัน แม่เป็นตำรวจหญิง โอ้ อยู่ เก่ง ที่ใช่แต่อาชีพไม่ใช่ เป็นตำรวจหญิงที่เยอรมันเหรอ ที่เยอรมันแบบช่วยคนไทยตกยาก อ๋อ พูดแล้วก็แปลภาษา า เพื่อให้ส่งเขา ช่วย ก ป ลับ ระสานงานด้วย ช่วยใช่ประสานงานเราช่วยคนไทย เวลาเขามีปัญหาเวลา มีปัญหาคนไทยอยู่เยอะเมื่อก่อนนี้ แล้วก็บางที พอมีรูปไหมเดี๋ยวผมโอ้ยเป็นแชร์เรื่องราวด้วยเลยนะ โอ้แม่ชีวิตแม่มันโอ้ยยาว แต่ แม่ สมัย เป็น นู้ คน น ทำงานชอบ ขยันนะ ขยันแล้วขายรถพวกขายรถก็ได้เป็นปอซองต้าได้เงินพิเศษ ขายพวกแล้วก็โชว์รูมแม่ถ่ายแบบด้วย เก่งนะมัน แม่ ไปเป็นอยู่ดีๆไปเป็นตำรวจหญิงที่เยอรมัน คือแบบว่านอกเครื่องแบบช่วยคนไทย อ่า เป็นทำงานสถานทูตไทยอ่ะ อ๋อ แม่ได้ ทำงานสถานทูตอยู่แล้ว ใช่แม่ทำงานสถานทูตไทย คือก็ตำรวจหญิงนอกเครื่องแบบช่วย คุณเยอะเลยพี่ ชาว เยอะ ช่วยคนอีสานบางทีเขาถูกหลอกมาอะไรเงี้ย อ๋อ แล้วก็ที่ ถูกหลอกเหมือนเรามาทำงาน เรามาทำงานอย่างนั้นน่ะ แม่ก็บางทีก็ต้องทำงานเสี่ยงก็ต้องทำงานเสี่ยง ก็ทำมา5 ปีก็เลยเขาก็ให้พาสปอร์ตแม่มีพาสปอร์ตเยอรมัน อืม พูดภาษาได้5 ภาษา อืม แต่แม่ เก่ง มาเจอป้าอายุ29 ก็อยากกินอาหารไทย อ๋ออยากกินอาหารไท มั ย นไม่มีอ่ะคนนโกก็ไม่มีแต่อาหารจีน อ๋อมีทำไมเกียรติโนบาร์ เนยจ้าโนมก็ป้าแกคือแกก็อยากจะให้แม่พักผ่อนถ้าเปิดเป็นบาร์ก็ อ๋อ จะ เดี๋ยวไม่ได้นอนเลย แต่แม่ไม่งั้นนะสิปิดแต่ก็ไปตามเทค ที่ไหนได้ ก็ไปนอนที่ไหนได้ ที่ไหนได้เราออกไป เราออกไปก็ใช้แบบเท่ากับใช้ชีวิตไปในตัว ใช่แล้วก็ได้เที่ยวนะ เที่ยวเราก็ไม่ใช่ว่าเราอยู่แต่ในร้านทำแต่งาน อันนี้ไปฟังเพลงไป อ่า อุดหนุนร้านอื่นเขาก็มาอุดหนุน ได้เปิดหูเปิดตาด้วย ใช่ใช่ อ่ะจริงๆพี่ ใช่ใช่ก็ มันเป็นที่ไปอุดหนุนเขาเรารู้จักเขาเดี๋ยวเขาก็มาอุดหนุนเรา เราทำงานเราก็มีตังค์แต่เราก็ไปอุดหนุนเขา ใช่ใช่ เขาก็มาอุดหนุนเรา ก็ต้องเป็น แต่พี่เป็นคนไทยน่าจะเป็นคนแรกๆวันที่แบบ ส่วนมากจะแบบโอ้คิดถึงเมืองไทยอยากกลับเมืองไทย โอ้จะคิดถึงเหมือนกันแต่ไปไม่ได้เพราะว่าเด็กสเปคป้าถ้าไป อ่า แกก็
กก็ตายอย่างเดียว อืม แม่เป็นคนไทยโบราณ อ๋อ เกิดอยุธยาแต่โตกรุงเทพ อืม ก็แบบถือคำพูดนะคือป้าก็ไม่มีใครแล้วก็มีแต่แม่ ใช่ ก็ เรา ฝา ก็ ก ต้องอยู่ให้ที่สุด เราก็ต้อง ถึงที่สุดนะ ถ้าถึงที่สุด อ่า ถ้าเราทิ้งเขาไปนี่บาป ใช่ แม่ ใช่ เป็นคน กลัวบาป ใช่มีจริง มีจริง มีจริง ใช่แต่แม่ก็ถึงคนรักไงแม่ก็ดูแลและสิ่งนั้นก็กลับมาหาแม่ ใช่ อืม คนเรารักเขาครับ ใช่ คน แม่ก็ รอบ เป็น ๆข้าง ส่วนมาก เขาก็ แม่ รัก ก็จะ เรา เป็นคนจิตใจดี ครับ ให้คนขอทานอะไร ให้ก็กิน บรรยากาศก็ เป็นผมก็ชอบนะถ้าทำอย่างนี้มันก็สงบ มันสงบก็มีสงบ มันจะวุ่นวายมันก็วุ่นวายมัน ใช่ มันก็มีหลากหลายอารมณ์เลยเนาะผมมองมันรู้สึกมัน มันก็เหมือนบ้านเรานะ มันโล่ง ที่ สาย เนี่ย ตา มันเหมือนบ้านเรา แม่ก็ชอบที่เนี่ย มันเหมือนบ้านเรา แล้วถนนนี้มันจะเหมือนกับป่าตองเลยนะ อืม ข้างล่างเป็นร้านอาหารข้างบนเขาจะอยู่กัน อ่า นะมันคนที่สร้างนี่เขาเป็นคนเจ้าของดิสโกเทคแต่เสียชีวิตไปแล้ว อ๋อ เขามีเชื้อเวียดนาม อืม เขาก็เลยแบบออกแบบมันถ้าน้องมาตุมออกไปดูมองไปมองมามันเหมือนเมืองไทยนะซอยเนี้ย อ่า มันจะคล้ายบ้านเราอ่ะ ติดอย่างเนี้ยแต่ดีอย่างนะ เนอะ เสียงไม่รบกวนเลยของใครอะผม โอ้ เวลาผมมอไซค์อะแง บ้านเราก็รู้อยู่เทคติดกันนะทันตะเปหน้าเดินเที่ยวหน้า ขึ้นซิตาเดลไม่งั้นก็พลัดเดลิสที่เขาเล่นลูกไปตัง อ๋อ มีที่เที่ยวเยอะ โอเคเดี๋ยวผมไม่เดินต่อไม่เป็นไร โอ เกรง เค ใจ นะ พี่ น้องน้อง มะตูม มะตู มะตู ม ม ดี ครับ ใจนะคะ ครับ สวัสดีครับ เออ สุขสันต์วันแม่ครับผม ขอบคุณค่ะ อ่ะ let's go ฝาก